นิทรรศการเนี่ยเป็นนิทรรศการแสดงผลงานศิลปะจากวัสดุเหลือใช้ที่เป็นวัสดุจากกระบวนการก่อสร้างค่ะครั้งนี้เนี่ยมีการร่วมงานกันกว่า70กว่าคนค่ะในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะเวลาเราก่อสร้างต่างๆเนี่ยค่ะมันจะมีเรื่องของเศษวัสดุต่างๆจำนวนเยอะมหาศาลมากเลยผนวกกับการที่เอ๋สนใจเรื่องของวัสดุเหลือใช้แล้วก็มองว่าวัสดุก่อสร้างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ข้อ1คือจัดการได้ยากข้อ2คือเราไม่เคยทำมันมาก่อนเลยครั้งนี้แหวกแนวว่าจะเอาเป็นวัสดุก่อสร้างมาวัสดุก่อสร้างเนี่ยข้อความท้าทายก็คือมันหนักแล้วสีมันไม่ได้เยอะเหมือนฝาพลาสติกเวลาถ้ามาจัดการในเรื่องของเชิงศิลปะเนี่ยคือสีสันเต็มไปหมดใช่ไหมคะแต่พอสีน้อยลงแล้วบวกกับการที่เราไม่พ่นไม่ย้อมอย่างเงี้ยมันยิ่งเหมือนแบบจำกัดกรอบตัวเองเข้ามาใช้เวลาในการสะสมวัสดุแล้วก็ใช้เวลาในการผ่านกระบวนการที่ทำเป็น SE ด้วยทีเนี้ยในกระบวนการที่เราจะต้องตัดออกมาทีละชิ้นเนี่ยงานมือทั้งหมดค่ะอาจารย์ทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะใช้วัสดุไปกว่า 2,000 กว่ากิโลกรัมค่ะประเภทวัสดุที่ใช้ก็แบ่งออกมาเป็น2แบบประเภทที่1คือวัสดุที่เราอาจจะพบเห็นในไซต์ก่อสร้างเช่นอิฐหินปูนทรายกระเบื้องเหล็กอะไรต่างๆกับประเภทที่2คือวัสดุที่พบเห็นในไซต์ก่อสร้างเหมือนกันแต่ว่าเป็นสิ่งที่คนงานดื่มกินเช่นขวดพลาสติกฝาขวดM100ต่างๆเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะแล้วก็คำนวณออกมาในเชิงของคาร์บอนฟุตปรินท์ก็ได้ประมาณที่ 7,193 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าค่ะหรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเทียบเท่ากับการที่เราบินรอบโลกได้ประมาณ1รอบครึ่งค่ะชิ้นงานนี้คือป่าคอนกรีตค่ะป่าคอนกรีตเนี่ยเป็นเหมือนการรวบรวมเอาวัสดุเหลือใช้ที่ไม่ว่าจะเป็นท่อ PVC กระเบื้องนะคะไวนิลต่างๆแล้วก็รวมไปถึงพวกขวดพลาสติกเนี่ยเอามาสร้างพวกท่อ PVC ไวนิลต่างๆแล้วเนี่ยเปรียบเสมือนกับตึกสูงต่ำๆค่ะในเมืองของเราในย่านเพลินจิตนั่นแหละที่เราเอามาสร้างสรรค์ค่ะท่อ PVC พวกเนี้ยมันคือเศษที่ได้มาจากการก่อสร้างจริงๆเลยที่ไซต์งานแล้วเอกก็ไม่ได้ผ่านกระบวนการพ่นย้อมใดๆทั้งสิ้นแต่เลือกที่จะเอามาจัดวางศิลปะในลักษณะนี้นะคะเรียกว่าศิลปะจัดวางหรือว่า installation art นะคะก็มีเรื่องราวของต้นไม้ที่อยู่ตรงกลางค่ะที่ทำมาจากแบบขวดพลาสติกในที่นี้ค่ะก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่าวันหนึ่งเนี่ยให้ลงมือทำเลยเราได้แต่พูดว่าหวังว่าสิ่งแวดล้อมจะดีขึ้นอะไรต่างๆนะคะทีนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าเกิดเราได้แต่พูดอย่างเดียวแต่ถ้าเราไม่ทำเลยวันหนึ่งต้นไม้หรือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรามันก็คงกลายเป็นแบบขยะตรงนี้คืออะไรครับเนี่ยตรงนี้นะคะอาจารย์ตรงนี้มันคือกระเบื้องค่ะแล้วก็พวกท่อ PVC ต่างๆที่มันแตกหักแล้วค่ะเอกก็เอามารวบรวมแล้วก็มาวางทำให้มันเหมือนเป็นภาพเมืองในมุมสูงเวลาเรามองลงไปซึ่งอันไหนที่มันเป็นเศษแบบที่ไม่แตกเอกก็จะเลือกที่จะไม่ทุบแล้วก็วางให้มันเป็นชั้นๆไว้เพราะว่าอีกนัยยะหนึ่งก็คือจบงานปุ๊บเนี่ยกระเบื้องเหล่านี้มันได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ไวนิลต่างๆเองเหล่านี้นะคะเอามาทำเป็นพื้นที่รอบๆจบงานเรารื้อออกลังกระดาษรีไซเคิลไวนิลเองก็เอามาทำเป็นกระเป๋าได้หรือเอามาทำเป็นของใช้ต่างๆได้อีกค่ะคอนเซปต์หลักของวิชุรดาคือเราจะสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ในแต่ละครั้งเนี่ยแต่หมุดหมายปลายทางของมันคือมันต้องไปต่อให้ได้ใส่พวกรายละเอียดไว้ค่ะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันคือวัสดุอะไรบ้างค่ะที่เราพบเห็นที่ไซต์ก่อสร้างของเล่นมีนะเช่นอย่างรถใช่แล้วมีนะอาจจะมีใครแบบลูกหลานใครทำหล่นไว้พังแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ดีที่ว่าไซต์ก่อสร้างเนี่ยเขามีกระบวนการที่คัดแยกที่มันชัดเจนค่ะก็จะเห็นเลยว่าโซนนี้โซนคัดแยกพลาสติกโซนนี้โซนคัดแยกอลูมิเนียมโซนนี้โซนคัดแยกพวกลังนู่นนี่นั่นซึ่งจังหวัดชัยนาทกับที่นนทบุรีเนี่ยเป็นชุมชนที่เราทำงานด้วยกันมาทุกงานเลยค่ะรวมไปถึงงานนี้ด้วยก็เป็นเหมือนตั้งใจอยากให้ทุกคนเห็นว่าคำว่าศิลปินเนี่ยในมุมมองของวิชุรดาไม่ได้หมายถึงวิชุรดาทำงานคนเดียวยังมีคนอีกเยอะแยะในการสร้างสรรค์พอเรายิ่งพูดถึงคำว่าเราเป็นศิลปินเกี่ยวกับทางด้านสิ่งแวดล้อมนั่นแปลว่าเราจะต้องดีแคลร์บอกให้ได้ว่าเราทำงานกับใครบ้าง Impact ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรค่ะ Special Thank นะคะมีใครบ้างลิสต์รายชื่อที่ทำงานมาด้วยกันจริงๆมีมากกว่านี้อีกนะคะมีทีมเยอะกว่านี้ค่ะก็จะสังเกตได้ว่าใส่รายชื่อหมดเลยคือตั้งใจให้ทุกคนแบบภูมิใจไปกับเราว่า
เขามีส่วนในการสร้างงานศิลปะเขาเป็นอาร์ติสต์ทุกคนนะที่สร้างงานในครั้งนี้ขึ้นมาค่ะเราเก็บวัสดุยังไงเราทำความสะอาดมันยังไงสิ่งเหล่านี้มันคือการเรียนรู้ร่วมกันกับชุมชนก็จะได้เห็นด้วยว่าโอ้โหคุณค่าของวัสดุเนี่ยมันต่อยอดไปได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะมันสร้างทั้งมูลค่าในเชิงของการต่อยอดให้สินค้าให้กับวัสดุเดิมๆเนี่ยมันมีประโยชน์มากขึ้นคริสต์มาสแต่เป็นต้นไม้จำแรงจริงๆแล้วมันมี3เอพิโซดนะคะ3เอพิโซดตั้งใจให้เปลี่ยนได้3รอบค่ะคือช่วงฮาโลวีนช่วงคริสต์มาสแล้วก็ช่วงตรุษจีนค่ะเป็นต้นไม้ที่ทำมาจากวัสดุที่ได้มาจากในไซต์ก่อสร้างนั่นแหละยังไงเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยรอตอนกลางคืนค่ะวันไหนสะดวกนะคะมาถ่ายกลางคืนไฟมันจะเปลี่ยนสีได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะใช่ค่ะโอเคครับก็เห็นมีอีกตัวหนึ่งตรงนั้นใช่ไหมใช่ you can scan the QR code for go to the hotel museum a shopping mall อันที่เนี้ยตั้งใจว่าอยากให้คนมาดูงานแล้วก็เรียกว่ามามีอินเทอร์แอคกับตัวชิ้นงานนะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันเลยค่ะกล่องพวกนี้มันก็ถือว่าเป็นขยะเหมือนกันกล่องเหล่านี้เนี่ยใช่ค่ะมันคือกล่องกระดาษแล้วก็ไวนิลที่มันติดตามพวกตึกต่างๆซึ่งการจัดวางในครั้งนี้นะคะตั้งใจว่าให้มันเป็นเหมือนกล่องอธิษฐานเวลาเราอธิษฐานอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็จะมีเหมือนเป็นกล่องของขวัญเนาะเราพยายามแบบว่าทำเป็นสัญลักษณ์บางอย่างออกมานี่คือคำอธิษฐานของผู้คนทั้งหมดแต่ก็มองไปถึงอีกว่าถ้าคำอธิษฐานเหล่านี้เนี่ยมันไม่ถูกทำอย่างจริงๆเนี่ยกล่องเหล่านี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมา70กิโลค่ะ70กิโลใช่ค่ะไวนิล1ชิ้นหนักพอสมควรค่ะใช่ค่ะคุณเอ๋อยากจะฝากบอกอะไรสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ได้ดูคลิปนะคะก็อยากฝากบอกว่าว่าทุกๆอาชีพทุกๆบทบาทหรือว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามเนี่ยต้องคำนึงถึงผลกระทบจากการกระทำของตัวเองในทุกๆด้านเลยค่ะต่อให้เราไม่ได้ทำธุรกิจแต่ว่าเราใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยจะทานอาหารจะไปนู่นไปนี่คือตระหนักต่อสิ่งที่เราทำทุกๆอย่างแล้วก็มีสติในการบริโภคผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโอเคมันกระทบไปที่สิ่งแวดล้อมแล้วสุดท้ายมันก็จะวนกลับมาที่ตัวเราอีกนั่นแหละแล้วก็ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามไม่จำเป็นต้องเป็นศิลปินแบบวิชุรดาแต่ว่าให้นำเอาศักยภาพของตัวเองหรือความเชี่ยวชาญตัวเองนั่นแหละลองลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้สังคมมันดีขึ้นอย่ารอเวลาแล้วก็อย่ารอว่าจะต้องเป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งว่าทุกคนต้องช่วยกัน